สวัสดีครับผมนายแพทย์ทิติเจษฎาลมนะครับจากแอนไลท์คลินิกวันนี้หมอจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นการตรวจสุขภาพนะครับว่าทำไมจะเป็นต้องตรวจแล้วก็ควรจะตรวจอะไรบ้างนะครับอย่างแรกหมอจะเริ่มจากความเข้าใจหรือความเชื่อผิดๆอันนึงก่อนหมอเชื่อว่าหลายคนมีความเชื่อแบบนี้ก็คือถ้าเราคิดว่าเราไม่มีอาการก็คือนั่นไม่มีโรคอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับยกตัวอย่างเคสหนึ่งเลยเป็นคนไข้ผู้ชายนะครับอายุประมาณ40 ปีเข้ามาตรวจสุขภาพเพราะว่าภรรยาอยากให้ตรวจตัวเขาเนี่ยไม่มีอาการอะไรเลยแล้วก็ดูแลตัวเองค่อนข้างดีแต่เขาอยากมาตรวจเพราะว่าอยากให้ภรรยาสบายใจแล้วก็หายห่วงผลปรากฏว่าเขามีทั้งความดันเบาหวานไขมันในเลือดสูงแล้วก็การตรวจ CT แคลเซียมสกอร์เนี่ยพบว่าหลอดเลือดหัวใจเนี่ยมีตะกันเกาะแล้วอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าไม่มีอาการแต่ก็เป็นโรคได้ในทางการแพทย์เราจะเรียกกลุ่มโรคนี้ว่ากลุ่ม Silent Disease หรือว่าโรคเงียบนะครับคือระยะแรกๆเนี่ยมักจะไม่มีอาการส่วนอาการจะค่อยไปแสดงทีหลังตอนที่เป็นระยะท้ายๆแล้วโรคที่พบบ่อยในกลุ่ม Silent Disease หรือโรคเงียบเนี่ยได้แก่อันที่1ความดันโลหิตสูงอันที่2เบาหวานหรือระยะก่อนเบาหวานอันที่3ไขมันในเลือดสูงรวมไปถึงการตรวจเกี่ยวกับพวกมะเร็งบางชนิดถ้าเป็นระยะแรกๆก็มักจะไม่มีอาการเหมือนกันนะครับดังนั้นการตรวจสุขภาพเนี่ยไม่ได้ทำตอนที่เราป่วยนะครับแต่ว่ามีจุดประสงค์3อย่างที่เราควรจะต้องตรวจสุขภาพอันที่1เป็นการตรวจความเสี่ยงที่เรามีว่ามีความเสี่ยงจะเกิดโรคอะไรบ้างอันที่2เป็นการตรวจเพื่อ detect โรคระยะแรกเพราะว่าบางโรคเนี่ยถ้าตรวจได้เร็วก็สามารถรักษาได้เร็วนะครับอันที่3เพื่อติดตามหรือว่าดูแนวโน้มเราสามารถนำผลเลือดตรวจสุขภาพในแต่ละปีเนี่ยมาเปรียบเทียบกันเพื่อดูแนวโน้มได้นะครับหลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าทำไมเราถึงตรวจสุขภาพเราก็มาดูว่าเราควรตรวจสุขภาพอะไรบ้างเบื้องต้นก็จะจำแนกหรือคิดเป็น2หลักอันที่1ดูอายุก่อนแล้วก็อันที่2ดูว่าเรามีความเสี่ยงอะไรบ้างช่วงอายุถ้าแบ่งคร่าวๆก็จะเป็นอันที่1ช่วงอายุน้อย 20-30 ปีพวกนี้ไม่ค่อยมีโรคอะไรแต่สิ่งที่จำเป็นต้องตรวจในแต่ละครั้งคืออันแรกเรื่องน้ำหนักอันที่2ความดันอาจจะมีผลเลือดเบสิกบางตัวเช่นน้ำตาลหรือไขมันนะครับกลุ่มอายุที่2คือ 30-40 ปีเข้าสู่วัยทำงานและพวกนี้มักจะมีปัญหากับเรื่องการนอนเริ่มไม่ค่อยดีนอนน้อยงานหนักหรือว่ากินอาหารที่ไม่ค่อยดีก็จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกระบวนการเผาผลาญตามมาการตรวจก็คล้ายๆกลุ่มแรกก็จะเน้นไปที่น้ำหนักความดันแล้วก็อย่าลืมตัวไขมันแล้วก็น้ำตาลนะครับแต่ถ้ามีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคหัวใจในครอบครัวอาจจะมีการตรวจเพิ่มเติมพิเศษต่อมาเป็นกลุ่มอายุ40 ปีขึ้นไปนะครับกลุ่มนี้จะเริ่มมีการคัดกรองมะเร็งเข้ามาแล้วไม่ว่าจะเป็นคัดกรองมะเร็งเต้านมหรือว่าคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ถ้ามีความเสี่ยงและกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มผู้สูงอายุหรืออายุ60 ปีขึ้นไปก็จะดูเกี่ยวกับการสายตาพวกนี้การได้ยินรวมไปถึงภาวะมวลกระดูกบางกระดูกพรุนก็จะมีการตรวจเด็กซ่าสแกนเพื่อวัดมวลกระดูกโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยหลังจากเข้าสู่ช่วงหมดประจำเดือนฮอร์โมนจะมีการเปลี่ยนแปลงมวลกระดูกจะลดลงจึงต้องตรวจเพิ่มนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าคนที่มาตรวจสุขภาพและปัญหาที่เจอส่วนมากมันจะเป็นเรื่องความดันไขมันพวกนี้เป็นต้นแต่ความจริงแล้วจากประสบการณ์ที่ตรวจสุขภาพมาปัญหาที่พบบ่อยที่สุดจากการตรวจเช็คอัพหรือสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องน้ำหนักครับสำหรับเรื่องน้ำหนักนะครับหมออยากให้คนเปลี่ยนมุมมองอย่างหนึ่งก่อนก็คือเวลาเราเห็นคนอ้วนเนี่ยอย่าไปคิดว่าพอเขากินเยอะหรือว่าขี้เกียจออกกำลังกายหรือว่าไม่มีวินัยนะครับปัจจุบันเนี่ยในทางการแพทย์เราจัดว่าภาวะอ้วนเป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับโดยถือว่าเป็นโรคเรื้อรังเลยคำว่าโรคเรื้อรังในที่นี้ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับกลุ่มเบาหวานความดันไขมันพวกนี้คือเป็นโรคแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาระยะยาวนะครับบางคนเนี่ยอาจต้องนอกจากการปรับอาหารแล้วต้องมีการใช้ยาร่วมด้วยแล้วนิยามคำว่าโรคอ้วนจริงแล้วคืออะไรคำว่าโรคอ้วนเนี่ยนิยามที่ถูกต้องคือการที่ร่างกายเนี่ยนะครับมีมวลไขมันที่มากเกินจนมวลไขมันนั้นน่ะส่งผลกระทบต่อร่างกายแล้วทีนี้นอกจากปริมาณไขมันที่เราดูแล้วเนี่ยเรายังดูเกี่ยวกับการกระจายตัวหรือตำแหน่งของไขมันด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยจะมีไขมันบางชนิดที่เรียกว่า visceral fat หรือว่าเป็นไขมันตรงช่องท้องเนี่ยปริมาณมากในทางการแพทย์เนี่ยไขมันชนิดนี้เป็นไขมันที่ไม่ดีนะครับถ้าเรามี visceral fat หรือไขมันช่องท้องมากเนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคหลายๆโรคตามมาไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันหรือไขมันหรือว่าถ้าเรียกภาษาไทยก็จะเป็นพวกโรคอ้วนลงพุงจะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับเราก็มาดูกันว่าเราจะวินิจฉัยโรคอ้วนอย่างไรหรือดูได้ยังไงว่าตอนนี้เรามีภาวะโรคอ้วนแล้วหรือยังอันที่1ถ้าเป็น gold standard หรือวิธีที่ได้มาตรฐานที่สุดก็คือการตรวจ DEXA สแกนนะครับเป็นการสแกนทั่วร่างกายด้วยรังสีเอ็กซเรย์ต่ำนะครับเพื่อดูว่าเรามีมวลกล้ามเนื้อมวลไขมันมวลกระดูกเท่าไหร่ซึ่งอันนี้เราสามารถคำนวณมาได้ว่าเรามีเปอร์เซ็นต์แฟตหรือมวลไขมันกี่เปอร์เซ็นต์ในเกณฑ์ตัดของเกณฑ์โรคอ้วนนะครับในผู้ชายก็มวลไขมันมากกว่า 25%ในผู้หญิงก็คือมากกว่า 32% หรือถ้าจำคร่าวๆก็คือมากกว่า 30-35%ถ้าเราตรวจ DEXA สแกนแล้วเราพบว่าเรามีมวลไขมันมากกว่านี้ตามแล้วแต่เพศเนี่ยเราก็วินิจฉัยว่าเป็นโรคอ้วนได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่เราไม่สะดวกที่จะเข้ามาทำ DEXA สแกนปัจจุบันก็มีการใช้ดัชนีมวลกายหรือว่า BMI ในการคัดกรองเบื้องต้นนะครับดัชนีมวลกายก็หาได้จากเอาน้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมนะครับหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรยกกำลัง 2ในกลุ่มคนไทยเนี่ยไม่ควรจะเกิน 23
ถ้ามากกว่า 23 แล้วก็จะเพิ่มความเสี่ยงที่จะเป็นกลุ่ม overweight หรือน้ำหนักเริ่มเกินแล้วแต่ถ้าเกณฑ์อ้วนจริงๆจะตัดที่ 25 นะครับแต่อะไรก็ตามการตรวจ BMI เนี่ยข้อเสียคือมันไม่สามารถวัดเกี่ยวกับมวลกล้ามเนื้อหรือมวลไขมันได้จึงต้องมีการตรวจอีกอันนึงเพิ่มเข้ามาเป็นการวัดเส้นรอบเอวนะครับโดยเฉลี่ยของคนไทยเนี่ยผู้ชายไม่ควรจะเกิน 90 เซนแล้วก็ผู้หญิงไม่ควรจะเกิน 80 เซนหรือถ้าจำยากๆก็เอาส่วนสูงหารด้วย 2 นะครับรอบเอวของเราไม่ควรจะเกินส่วนสูงหาร 2 ยกตัวอย่างเช่นผู้หญิงสูงประมาณ 660 เซนหาร 2 คือ 80 เซนอันนี้คือเป็นเส้นรอบเอวมากสุดที่ไม่ควรเกินถ้าเรามีผลรวมของทั้ง BMI หรือดัชนีมวลกายร่วมกับเส้นรอบเอวแล้วเราก็สามารถวินิจฉัยโรคอ้วนได้เหมือนกันครับทีนี้ก็มาดูกันว่าทำไมโรคอ้วนถึงสำคัญและทำไมต้องรักษาอย่างแรกก็คือภาวะโรคอ้วนเนี่ยส่งผลต่ออายุขัยของเรามีการศึกษาที่พบเลยนะครับยิ่ง BMI สูงมากๆอายุขัยของเราจะยิ่งสั้นลงยกตัวอย่างเช่น BMI ที่มากกว่า 30-35 อายุขัยเฉลี่ยเนี่ยจะสั้นลงประมาณ 2-4 ปีเทียบกับคนปกติภาวะโรคอ้วนยังส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราทั้งหมดเลยรวมแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆให้เข้าใจง่ายนะครับอันแรกจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า anatomical หรือโครงสร้างได้แก่อันที่ 1 ภาวะ OSA หรือว่าหยุดหายใจขณะหลับอันที่ 2 ภาวะเข่าเสื่อมเนื่องจากร่างกายต้องแบกรับน้ำหนักส่วนบนจำนวนมากทำให้เข่ามีการปวดตามมากลุ่มที่2นะครับจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มเมตาบอลิกหรือว่ากระบวนการเผาผลาญโรคในกลุ่มนี้ที่เกี่ยวข้องก็ได้แก่อันที่ 1 โรคเบาหวานซึ่งส่วนมากเกิดจากการที่ดื้ออินซูลินระยะนานๆอันที่ 2 ความดันโลหิตสูงอันที่ 3 ไขมันพอกตับโรคพวกนี้มีการศึกษาพบว่าคนที่มีภาวะโรคอ้วนเนี่ยจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคเหล่านี้มากขึ้นประมาณ2เท่าเลยทีเดียวและกลุ่มสุดท้ายจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องจิตใจนะครับเนื่องจากคนที่มีภาวะโรคอ้วนเนี่ยมีทัศนคติที่ไม่ค่อยดีที่จะออกไปสู่โลกภายนอกหรือว่าอาจจะเก็บตัวเนื่องจากมีปัญหาเรื่องรูปร่างทำให้ผลกระทบที่ตามมามีเกี่ยวข้องกับเรื่องจิตใจตามมาโรคซึมเศร้าวิตกกังวลนั้นจะเห็นว่าภาวะโรคอ้วนเนี่ยส่งผลกระทบต่อทุกด้านเลยทั้งด้านโครงสร้างกระบวนการเผาผลาญแล้วก็จิตใจดังนั้นจึงมีความสำคัญมากถ้าเราเป็นโรคอ้วนแล้วจำเป็นจะต้องรับการรักษานะครับแล้วโรคอ้วนระยะไหนที่จำเป็นต้องได้รับการรักษาปัจจุบันก็แบ่งระยะโรคอ้วนเนี่ยออกเป็น2ระยะหลักๆนะครับอันที่แรกจะเรียกว่าระยะโรคอ้วนที่ยังไม่มีอาการหรือเรียกว่า preclinical obesity ระยะนี้คือมีแต่มวลไขมันที่มากเกินแต่ว่าไขมันที่มากเกินยังไม่ส่งผลกระทบต่อร่างกายการดูแลกลุ่มนี้ก็คือป้องกันไม่ให้เกิดเป็นระยะแทรกซ้อนหรือว่าพัฒนาไปเป็นระยะที่2นะครับระยะที่2ก็คือระยะโรคอ้วนที่มีอาการแล้วในทางการแพทย์ก็จะเรียกว่า clinical obesity ก็คือการที่ร่างกายเนี่ยมีภาวะมวลไขมันที่สูงจนไขมันที่สูงนั้นส่งผลกระทบต่อร่างกายแล้วผลกระทบในที่นี้ก็จะเหมือนที่หมอพูดไปตะกี้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาวะหยุดหายใจขณะหลับเบาหวานความดันไขมันพอกตับถ้าเป็นระยะนี้แล้วเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องได้รับการรักษาไม่ว่าจะเป็นการปรับอาหารหรือว่าการใช้ยาร่วมด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับวิธีจัดการน้ำหนักนะครับพอรู้แล้วแหละต้องรักษาเราจะรักษาด้วยวิธีไหนบ้างอย่างแรกก็คืออยากให้เข้าใจก่อนว่าวิธีลดน้ำหนักใดก็ตามเนี่ยจะได้ผลก็ต้องอยู่ภายใต้กฎข้อนี้ก็คือกฎที่เรียกว่า energy deficit หรือทำให้ร่างกายเกิดการขาดดุลของพลังงานก็คือพลังงานที่รับต่อวันเนี่ยจะต้องน้อยกว่าพลังงานที่ใช้หรือว่ากินให้น้อยกว่าใช้นั่นเองโดยปกติก็จะให้น้อยหรือว่า energy deficit เนี่ยประมาณวันละ 500-600 กิโลแคลอรี่ต่อวันนะครับโดยวิธีลดน้ำหนักถ้าแบ่งง่ายๆก็จะเป็น3กลุ่มหลักๆอันที่1เป็นการปรับพฤติกรรมผ่านการคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายอันที่2การใช้ยาและก็ที่3การผ่าตัดนะครับส่วนในวันนี้หมอจะเน้นเกี่ยวกับ2อันแรกก็คือเป็นการปรับพฤติกรรมแล้วก็การใช้ยานะครับก็จะมาเริ่มกันที่การปรับอาหารนะครับก็จะเป็นคำถามที่ได้พบบ่อยก็คือถามว่าถ้าต้องการลดน้ำหนักเนี่ยควรกินอาหารประเภทไหนดีหรือไดเอทประเภทไหนดีที่สุดสำหรับการลดน้ำหนักหมอก็จะแบ่งการคุมอาหารเนี่ยออกเป็น4วิธีหลักๆนะครับอันที่1เป็นกลุ่มที่เรียกว่า very low calorie diet หรือพลังงานแคลอรี่ที่ต่ำมากๆในกลุ่มนี้พลังงานที่รับต่อวันหรือที่กินเข้าไปเนี่ยจะต่ำคือน้อยกว่า800 กิโลแคลอรี่ต่อวันเลยซึ่งส่วนมากก็จะเป็นพวกผงชงต่างๆข้อดีของการใช้วิธีนี้ก็คือน้ำหนักจะลดเร็วมากในช่วง3เดือนแรกแต่ก็จะมีข้อเสียเหมือนกันเนื่องจากพลังงานมันต่ำมากๆบางคนอาจจะมีผลข้างเคียงได้เช่นเวียนศีรษะมึนศีรษะหรือว่าขาดสารอาหารบางตัวดังนั้นถ้าคนไหนที่อยากลองโปรแกรมเนี้ยก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะครับกลุ่มที่2ก็จะเรียกว่ากลุ่ม meal replacement หรืออาหารเสริมทดแทนก็จะอยู่ในรูปโปรตีนเชคหรือว่าโปรตีนบาร์พวกนี้ได้หมดที่มีการคำนวณพลังงานออกมาเรียบร้อยแล้วก็มักใช้ควบคู่ไปกับการกินอาหารหลักยกตัวอย่างเช่นปกติเรากินอาหารประมาณ3มื้อต่อวันก็เปลี่ยนเป็นอาหารปกติ1มื้อแล้วก็ใช้ meal replacement เนี่ยประมาณ 1-2 มื้อก็จะช่วยลดพลังงานต่อวันที่รับได้นะครับกลุ่มที่3ก็จะเรียกว่ากลุ่ม intermittent fasting diet หรือว่ากินอดเป็นช่วงๆ
อย่างที่หลายคนเคยได้ยินเช่นกิน8ชั่วโมงแล้วก็อดอาหารอีก16ชั่วโมงก็ทำให้ลดน้ำหนักได้เหมือนกันแต่จากการศึกษาพบว่าการลดน้ำหนักด้วยวิธี IF เนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากการคุมอาหารหรือลดน้ำหนักแบบวิธีอื่นๆถ้าพลังงานต่อวันที่ได้รับน้อยกว่าพลังงานที่ใช้นะครับแต่ก็จะเหมาะสำหรับบางคนที่ต้องการคุมระยะเวลากินให้เป็นจำเพาะเลยไม่มีการกินจุกจิกวิธี IF ก็เป็นวิธีที่ได้ประโยชน์ครับแล้วก็กลุ่มที่ 4เป็นอาหารหรือว่าไดเอทประเภทต่างๆกลุ่มนี้ก็จะไปเล่นเกี่ยวกับพวกแมคโครนิวเทรียนต์หรือสารอาหารหลักนั่นเองไม่ว่าจะเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตหรือว่าไขมันอาหารในกลุ่มนี้ก็เช่นอันที่1 low fat low carb หรือว่า high protein หรือว่าเป็นกลุ่มบาลานซ์ไดเอทแต่สุดท้ายทั้งหมดเนี่ยใน4กลุ่มอาหารทั้ง very low calorie diet meal replacement หรืออาหารเสริมทดแทน intermittent fasting diet แล้วก็ไดเอทแบบต่างๆที่เราได้ยินกัน low carb low fat พวกเนี้ยก็จะทำให้ลดน้ำหนักได้หมดอยู่ดีเพราะสุดท้ายก็จะอยู่ภายใต้กฎที่แจ้งไว้แล้วนะครับก็คือทำให้ร่างกายเกิดภาวะขาดดุลพลังงานหรือ energy deficit ครับหลายๆคนก็มีคำถามต่อมาว่าแล้วการออกกำลังกายละหมอช่วยลดน้ำหนักได้หรือเปล่าทั้งที่บางคนเนี่ยออกกำลังกายมากเลยทำไมน้ำหนักไม่ลดก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าการออกกำลังกายอย่างเดียวโดยไม่คุมอาหารทำให้น้ำหนักเนี่ยลดลงได้ช้าหรือแทบจะไม่ลดเลยแต่อะไรก็ตามก็ยังแนะนำให้ออกกำลังกายร่วมไปกับการคุมอาหารนะครับเพราะการศึกษาเนี่ยพบแล้วว่าการทำทั้ง2อย่างควบคู่ไปด้วยกันเนี่ยจะทำให้น้ำหนักลดได้ต่อเนื่องระยะยาวแล้วก็ป้องกันการมีภาวะน้ำหนักกลับมาหรือที่เรียกว่าโยโย่เอฟเฟกต์ได้ดีครับนอกจากนี้ประโยชน์ของการออกกำลังนอกจากทำให้หัวใจและก็ปอดทำงานได้ดีขึ้นแล้วเนี่ยยังเป็นการรักษามวลกล้ามเนื้อด้วยซึ่งมวลกล้ามเนื้อนี่สำคัญนะครับในการดูแลแล้วก็ลดน้ำหนักเพราะบางคนเนี่ยน้ำหนักที่มันลงไปเนี่ยเป็นมวลกล้ามเนื้อซะมากกว่าทั้งที่ความจริงแล้วต้องการให้มวลที่เป็นมวลไขมันลดลงนะครับทีนี้มาถึงเรื่องการใช้ยากับการลดน้ำหนักนะครับถ้าหลังจากที่เราปรับพฤติกรรมเนี่ยผ่านการคุมอาหารออกกำลังกายอย่างจริงจังแล้วเนี่ยอย่างน้อย3เดือนแล้วพบว่าน้ำหนักไม่ลงหรือได้ตามเกณฑ์ก็ถึงเกณฑ์ที่ต้องใช้ยาลดน้ำหนักนะครับร่วมกับปัจจัยอื่นที่ต้องพิจารณาร่วมด้วยอันที่1ก็คือ BMI มากกว่า27หรือว่า BMI มากกว่า25ร่วมกับมีโรคร่วมในที่นี้ก็ได้แก่โรคเบาหวานความดันไขมันพอกตับพวกนี้เป็นต้นนะครับที่ปัจจุบันยาที่เกี่ยวข้องกับการรักษาภาวะโรคอ้วนในประเทศไทยนะครับก็มี2แบบหลักๆเป็นยากินแล้วก็ยาฉีดแล้วก็ตามแต่ละตัวมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันมีข้อบ่งชี้ข้อห้ามใช้แล้วก็ผลข้างเคียงดังนั้นก่อนที่จะใช้ยาควรอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะครับอย่างไรก็ตามนะครับยาก็มีข้อจำกัดแล้วก็ต้องการให้คนไข้รู้ไว้ก่อนที่จะใช้ยามี2ข้อนะครับอันที่1ก็คือการใช้ยาลดน้ำหนักจำเป็นที่ต้องใช้ร่วมไปกับการปรับพฤติกรรมผ่านการคุมอาหารและออกกำลังกายนะครับยังคงไม่มีทางลัดอันที่2การใช้ยาลดน้ำหนักไม่ใช่การรักษาโรคอ้วนอย่างแท้จริงเพราะเมื่อเราหยุดการใช้ยาลดน้ำหนักเนี่ยน้ำหนักก็จะกลับเพิ่มเข้ามาดังนั้นไม่ใช่ยาวิเศษจำเป็นต้องใช้การปรับอาหารและพฤติกรรมร่วมด้วยเสมอนะครับทีนี้คนที่ดูแลสุขภาพดีอยู่แล้วก็คือตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้วก็ผลออกมาดีหมดทุกอย่างเลยรวมทั้งน้ำหนักตัวก็อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมแล้วควรจะต้องตรวจอะไรต่อไปบ้างปัจจุบันนะครับก็จะมีการตรวจสิ่งที่พวกเกี่ยวกับ longevity marker มากขึ้นนะครับก็จะมี2อายุหลักๆในปัจจุบันที่อยากให้ทราบนะครับอันแรกเป็นอายุตามบัตรประชาชนก็คืออายุที่เรานับกันในแต่ละปีแล้วก็อีกอันนึงเป็นอายุทางร่างกายหรืออายุเซลล์จริงๆจะเรียกว่า biological age หรืออายุทางชีววิทยาสองนี้มีความแตกต่างกันยกตัวอย่างเช่นคน2คนเนี้ยอายุตามบัตรประชาชนเท่ากันเลย50ปีแต่คนนึงดูแลตัวเองดีมากก็ทำให้อายุไขทาง biological age ของเขาเนี่ยแค่40ปีแต่คนพฤติกรรมไม่ดีเลยดื่มเหล้าสูบบุหรี่นอนน้อยทำให้อายุทางชีววิทยาของเขาเนี่ยประมาณ60ปีก็เลยพัฒนาไปสู่การวัดสิ่งที่เรียกว่า biomarker of aging หรือดัชนีชี้วัดความแก่นะครับก็อยากให้คิดง่ายๆเหมือนกับการตรวจพวกไขมันที่เป็นตัวทำลายความเสี่ยงโรคล้นหัวใจงั้นไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวทำลายความเสี่ยงกับเรื่องการแก่ชราในอนาคตซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราแบ่งกลุ่มของ biomarker of aging เนี่ยออกเป็น3กลุ่มนะครับอันแรกเป็นการตรวจระดับโมเลกุลหรือที่เรียกว่า molecular biomarker อันที่2จะเป็นการตรวจสมรรถภาพทางร่างกายหรือที่เรียกว่า physiological biomarkerกลุ่มนี้ก็ได้แก่พวกการวัดกริดสเตนหรือว่าแรงบีบมือพวกนี้นะครับเกจสปีดความเร็วในการเดินหรือการวัด VO2 max ที่วัดสมรรถภาพของหัวใจและปอดแล้วก็ที่3ที่เรียกว่า digital biomarker หรือเป็นการวัดค่าจากอุปกรณ์สวมใส่อันนี้ก็ได้แก่พวกสมาร์ทวอทช์ Whoop หรือว่า Oura Ring ต่างๆทีนี้มาดูกลุ่มแรกนะครับจะเรียกว่าการตรวจระดับโมเลกุลเนี่ยปัจจุบันก็มีการตรวจหนึ่งที่รับนิยมอย่างกว้างขวางนะครับจะเรียกว่าการตรวจนาฬิกา DNA หรือถ้าเรียกถูกต้องตามวิทยาศาสตร์ก็จะเรียกว่า epigenetic clockข้อนี้จะให้ข้อมูลเรา2อย่างนะครับอันที่1บอกว่าเราแก่มากน้อยแค่ไหนเหมือนหน้าปัดนาฬิกาบอกว่าเวลาเท่าไหร่แล้วก็อันที่2คือบอกความเร็วในการแก่ได้นะครับข้อดีเราสามารถนำมาปรับในชีวิตประจำวันได้ถ้าเราพบว่าอัตราความเร็วในการแก่ของเราเนี่ยมากกว่า1ก็คือ1ปีเราแก่มากกว่า1ปีเนี่ยเราต้องมาปรับพฤติกรรมว่าควรจะดูกับเรื่องการนอนการกินเป็นหลักนะครับแต่อะไรก็ตามต้องแจ้งตามตรงว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการตรวจ biomarker ตัวไหน
ที่รับการยอมรับเป็นมาตรฐานสากลนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าการตรวจพวกนี้ไม่มีประโยชน์นะครับเราใช้การตรวจพวกนี้ในกรณีที่เราตรวจประจำปีเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ต้องการได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเอามาดูแลตัวเองเพราะการศึกษาเราพบแล้วว่าการที่เอาข้อมูลพวกนี้มาปรับเช่นการนอนการออกกำลังหรือว่าการกินเนี่ยทำให้ความเร็วในการแก่ของเราช้าลงได้แล้วก็อายุขัยตามชีววิทยาเนี่ยสั้นลงได้นะครับหรือว่าน้อยลงนั่นเองหลังจากที่ฟังไปทั้งหมดนะครับหมออยากสรุปภาพรวมให้เห็นชัดๆอีกครั้งเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพแบบครบวงจรนะครับขั้นตอนแรกเริ่มจากการตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อดูเกี่ยวข้องกับโรค Silent Disease หรือว่าโรคเงียบที่แฝงอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันหรือเลือกแพ็กเกจการตรวจจากอายุแล้วก็ความเสี่ยงในแต่ละบุคคลแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าการไม่มีอาการไม่เท่ากับการที่ไม่มีโรคนะครับอันที่2ก็จะเป็นปัญหาที่พบบ่อยจากการตรวจสุขภาพก็คือเรื่องน้ำหนักหรือภาวะโรคอ้วนถ้าเรามีภาวะโรคอ้วนแล้วซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญเลยที่นำให้เกิดเกี่ยวกับผลกระทบตามมามากมายทั้งความดันเบาหวานแล้วก็ไขมันก็ต้องไปจัดการกันแบบให้ถูกวิธีผ่านการคุมอาหารออกกำลังกายเป็นหลักแล้วก็สำหรับบางคนที่มีข้อบ่งชี้ในการใช้ยาก็จำเป็นต้องการใช้ยานะครับแล้วก็ขั้นตอนที่3คือสเต็ปสุดท้ายนะครับถ้าดูแลตัวเองดีและตรวจสุขภาพประจำปีไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักค่อยขยับมาสู่การตรวจที่เรียกว่า longevity ในขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการตรวจวัดเกี่ยวกับดัชนีความแก่ทั้งอายุเซลล์แล้วก็ความเร็วในการแก่นะครับเพื่อเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาใช้ในการดูแลสุขภาพให้ได้สมบูรณ์ที่สุดครับ